หลังจากเงียบง่อยกันมาหลายเดือนตั้งแต่สิงหานี้เป็นต้นไปต้องเรียกว่าสิงหาสับเลยบอกเลยว่าเกมดีๆจ่อคิวออกกันจนกระเป๋าฉีกคลิปนี้ลุงคัดมาเน้นๆ4เกมช่วงสิงหาถึงตุลาซึ่งมันดันมีเกมที่ลุงรอคอยมาหลายปีรวมอยู่ในนี้ด้วยมาดูกันครับว่า4เกมนี้จะตรงใจพวกเราสักกี่เกมลุงเลี้ยงตามวันที่ขายพร้อมสรุปให้ครบทั้งแนวเกมและเหตุผลว่าทำไมลุงถึงต้องจัด4เกมนี้ถ้าพร้อมจะกระเป๋าแหกกันแล้วไปดูกันเลยครับเกมแรกในรายการของลุงมันมีชื่อว่า Mortal Shell 2 ครับแนวเกมเป็น Soul-like Action RPG ภาคต่อแบบ Standalone จาก Cloud Symmetry ค่ายเกมอินดี้ในก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เริ่มมีทุนคราวนี้เกมขยายจากโลกที่ค่อนข้างจำกัดในภาคแรกเพราะว่าอย่างที่บอกมีทุนแล้วฮะมาเป็นโลกที่มันเปิดเชื่อมต่อกันทั้งหมดผู้พัฒนาเรียกมันว่า Dark Power Fantasy เกมเพลย์แล้วก็เมคานิกเป็นอย่างไรบ้างเกมนี้ระบบเกมเพลย์และเมคานิกที่เป็นแก่นหลักเป็นจุดขายยังคงธีมเดิมก็คือเข้าสิงร่างนักรบที่ตายแล้วที่เราเรียกกันว่าเชลแต่ละตัวมันจะมีสไตล์ต่อสู้และความสามารถแตกต่างกันออกไปในเดโมเปิดมาให้ลองเล่นแล้วมี3ตัว3เชลนะครับก็คือเทลเอเลดริมและก็พร็อกซิมาระบบที่เปลี่ยนไปจากภาคแรกก็คือตัดระบบเกจสเตมินาทิ้งไปและแทนที่ด้วยระบบที่คล่องตัวมากกว่าเดิมระบบฮาร์ดเดนนิ่งหรือระบบแข็งตัวโอเคระบบแข็งตัวมันอาจจะฟังดูแปลกๆใช่ไหมแต่มันก็เป็นระบบที่มันมีจริงๆในเกมนี้แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้มาตั้งแต่ภาคแรกครับมีระบบการเปลี่ยนเชลที่เราสามารถใช้ทักษะเจ้าของเชลที่แตกต่างกันได้เมื่อสวมใส่ภาคนี้เพิ่มระบบมหาชนอย่างแพรรี่ที่สายเกมโซมักจะต้องมีและลุงก็ชอบมากเข้ามาด้วยที่เด็ดอีกอย่างที่เพิ่มเข้ามาคือระบบการใช้ปืนครับหาเกมแนวโซไลท์ที่ใช้ปืนกับดาบพร้อมกันได้เนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยในท้องตลาดครับจะมีให้เห็นบ้างก็บลัดบอลที่เน้นดาบแต่มีปืนเอาไว้แพรรี่กับเรมแนนท์ที่เกมเพลย์มันเน้นไปทางปืนแต่ก็มีดาบเอาไว้สู้ประชิดได้บ้างแต่เกมนี้ได้ใช้เยอะพอๆกับการใช้ดาบเลยและเกมนี้มีดันเจียนกว่า60แห่งให้ลุยเรียกว่ารอบนี้จัดเต็มให้เล่นให้หายอยากกันไปเลยเกมบ้าอะไร Open Beta มีเนื้อหาให้ลุงเล่นได้7ชั่วโมงคิดดูสิลุงคาดหวังว่าตัวเกมเต็มมาน่าจะมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยครับในส่วนโลกและกราฟิกในเกมนะครับบรรยากาศเกมนี้ยังคงความมืดมนแบบดาร์กแฟนตาซีแต่ขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้นมาจากภาคแรกเยอะมากกราฟิกยกระดับจากภาคแรกด้วย Unreal Engine 5 คราวนี้ผู้เล่นจะได้เดินผ่านวิหารร้างป่าต้องห้ามไปจนถึงสุสานร้างที่มีพื้นที่กว้างให้เราได้สำรวจทุกจุดแฝงความลับและเรื่องราวไว้ให้ค้นหางานภาพยังคงโทนมืดกดดันสมกับเป็นภาคต่อของเกมที่ขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศดักๆหม่นๆมาถึงเนื้อเรื่องบ้างพล็อตคร่าวๆของเกมนี้ครับตัวเอกคือฮาร์บริงเกอร์ผู้ถูกพยากรณ์ไว้ให้ตามหาโอวาหรือไข่ของสิ่งมีชีวิตระดับเทพที่ชื่อว่าอันเดอร์มิเซอร์นะครับถูกขโมยไปเราจึงต้องฝ่าฟันสัตว์ประหลาดที่เฝ้าปกป้องลูกที่ยังไม่ฟักจากไข่กลับคืนมาการเล่าเรื่องเน้นให้ผู้เล่นค้นหาความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในร่างเชลแต่ละตัวด้วยตนเองไม่ได้ป้อนเรื่องผ่านคัสซีนยาวๆแบบภาพยนตร์แต่ให้ผู้เล่นต่อจิ๊กซอว์หาเอาเองเหมาะกับสายที่ชอบขุดลอลึกๆมากกว่าคนที่อยากได้เรื่องราวแบบป้อนตรงๆครับพูดง่ายๆก็คือเล่าเรื่องเหมือนเกมประเภทดาร์กโซลนั่นแหละข้อสรุปสำหรับเกมนี้ของลุงถามว่าทำไมลุงถึงปักหมุดเกมนี้ก็เพราะลุงเล่นภาคแรกอยู่แล้วและชอบโซลไลท์เป็นชีวิตจิตใจพอมีโลกให้สำรวจกว้างขึ้นบวกกับระบบเกมเพลย์ที่เป็นเอกลักษณ์บวกกับระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีกเกมนี้ก็เลยตอบโจทย์ลุงจากฟีดแบ็กช่วงเปิดเบต้ามีคนบอกว่าเกมตอนนี้ยังค่อนข้างง่ายไปหน่อยส่วนตัวลุงอ่ะมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเกมแนวโซความยากของบอสก็เรื่องนึงครับแต่ความยากที่ทำให้หัวร้อนกันจริงๆมักจะเป็นกิกกี้ที่มันลุมเราพร้อมๆกันจนพิการมากกว่านี่แหละครับลุงเล่นภาคแรกที่เป็นเกมอินดี้ลุงก็ว่ามันเจ๋งอยู่นะเกมโซลไลท์ที่ผู้พัฒนามีแค่15คนทำได้ขนาดนั้นพอประกาศภาคต่อแล้วได้เล่น Open Beta รู้เลยว่าเนี่ยเกมเนี้ยมีทุนทำต่อแล้วมันเลยพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งแล้วตอนเล่นอ่ะสัญชาตญาณลุงบอกว่าเกมเพลย์มันสนุกมากเล่นแล้วหยุดมือไม่ได้อยากรู้ว่าจะเจอด่านแบบไหนต่อไปและจะเจอบอสอะไรต่อมาสามารถลองไปดูไลฟ์ย้อนหลังในช่องลุงได้เลยนะครับสำหรับ Open Beta Mortal Shell 2 วางจำหน่ายบน PC ผ่าน Steam PlayStation 5 และ Xbox Series X และ S ในวันที่ 20 สิงหาคม 2026 นี้ครับเกมที่ 2 Onimusha Way of the Sword นี่คือภาคใหม่ของซีรีส์ Onimusha ในรอบกว่า 20 ปีเลยนะใครที่โตมากับภาคเก่าๆตั้งแต่บน PS2 มีกรี๊ดแตกแน่นอนและลุงเชื่อว่าอยู่ในรายการกระเป๋าฉีกกันแทบทุกคนOnimusha เป็นเกมแนวแอคชั่นแฮกแอนด์สแลชสไตล์ญี่ปุ่นย้อนยุคครับตัวเกมไม่ได้ประกาศตัวว่าเป็นโซลไลท์ตรงๆเพราะดั้งเดิมมันคือแฮกแอนด์สแลชนั่นแหละแต่ระบบต่อสู้ที่เพิ่มเข้ามามันก็ทำให้มีกลิ่นอายของเกมแนวโซลไลท์เจือปนอยู่
แต่มันไม่ใช่แนวโซนนะอย่าเข้าใจกันผิดนะจุดขายเรียกแขกทีเด็ดของเกมนี้จริงๆที่ถูกพูดถึงกันมากกว่ามันกลับไม่ใช่เกมเพลย์นะครับแต่มันคือการกลับมาของซีรีส์ระดับตำนานจากแคปคอมที่หายไปนานมากบวกกับตัวเอกคนใหม่คือมิยาโมโตะมุซาชินักดาบในตำนานของญี่ปุ่นจริงๆอีกคนหนึ่งนอกจากยางยิวจูเบที่มันมีอยู่ในภาค2แหละที่ถูกดึงมาผูกกับเรื่องราวของโอนิครับทีนี้มาดูเกมเพลย์แล้วก็แมคานิกกันบ้างแต่ไหนแต่ไรเกมนี้มันให้เราใช้ดาบเพื่อต่อสู้เป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมแต่ภาคนี้โฟกัสไปที่การดวลดาบมากขึ้นเน้นการอ่านจังหวะแล้วโต้กลับแบบได้เสียมากกว่าการเข้าไปกดฟันรัวยับซึ่งมันก็ยังทำได้แหละแต่ว่าการดวลแบบเบียวซามูไรที่เพิ่มระบบใหม่ๆเข้ามาทั้งการบล็อกแพรี่เพอร์เฟกต์ดอทมันให้ผลที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดและดูเท่จัดๆเมื่อผู้เล่นทำได้และแน่นอนระบบซิกเนเจอร์ของภาคเก่าๆอย่างอิดเซนยังคงถูกนำกลับมาอิดเซนเป็นการสวนกลับแบบดาบเดียวดับหรือถ้าจะเป็นบอสมันอาจจะไม่ถึงดับหรอกแต่ตับก็ซุดถ้าโดนสวนเข้าไปด้วยอิดเซนเกมนี้ไม่ได้บังคับให้เราต้องแพรี่หรือว่าดอทหลบอย่างเดียวนะมันไม่เหมือนหลายๆเกมในยุคปัจจุบันครับจากเดโมที่ออกมาระบบทั้งหมดของตัวเกมมอบทางเลือกวิถีแห่งดาบให้ผู้เล่นตามสไตล์ตัวเองเลยครับใครถนัดหลบก็หลบใครถนัดปัดก็ปัดใครถนัดสวนใครถนัดปะทะเกมเปิดทางให้เล่นได้ทั้งหมดนอกจากนี้ยังมีระบบเบรกอิดเซนเพิ่มมาให้มันก็คือการทำให้สตามิน่าหรือเกรดความอึดของศัตรูหมดแล้วก็เผด็จศึกด้วยท่าสุดเบียวฟินิชเชอร์ต่างๆถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงเซคิโร่เลยระบบเดียวกันเลยครับส่วนระบบปอกแขนโอนิดูดวิญญาณยังคงมีอยู่ตามเครื่องหมายการค้าของเกมตระกูลโอนิมูชะครับด้านบรรยากาศและงานกราฟิกเกมนี้พัฒนาบน RE Engine เวอร์ชันอัปเดตของ Capcom ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องงานภาพงานฉากและงานตัวละครในพื้นที่ปิดที่ทำได้สวยงามจัดเซตติ้งเกมนี้จะพาเราไปเที่ยวเกียวโตยุคเอโดะที่ถูกเมฆมนดำซึ่งเรียกว่ามาลิสเข้าครอบงำเมืองทั้งเมืองเลยกลายเป็นที่ลึกลับอันตรายแล้วก็เต็มไปด้วยปีศาจเกนมะงานภาพเน้นความสมจริงแบบดาร์กแฟนตาซีญี่ปุ่นไม่ได้เป็นโลกเปิดแต่เป็นด่านต่อด่านที่ตัดฉากได้ชัดเจนผู้กำกับเกมยืนยันแล้วว่าเกมนี้มันไม่ใช่ Open World มันเน้นความลึกของแต่ละสเตจมากกว่าความกว้างตามสไตล์โอนิมูชะในภาคก่อนๆเลยครับซึ่งลุงก็ว่ามันเข้าทางของคนที่ชอบเกมดวลดาบแบบมีจังหวะนะมันไม่ต้องมีพื้นที่ว่างจนต้องระวังข้างหลังเฮ้ยใครจะมาใส่ข้างหลังหรือเปล่าหรือเดินหาของทั่วแมปจนเมื่อยส่วนตัวลุงจะติดนิดนึงก็ตรงที่โทนมันดูหม่นๆสีซีดๆจางๆเหมือนมอนฮันวายไปนิดนึงไม่รู้ว่าตั้งใจทำออกมาแบบนี้หรือว่ามันเป็นเพราะตัวเดโมก็ไม่รู้เดี๋ยวเรารอดูตัวเต็มอีกทีนึงครับมาที่เนื้อเรื่องกันบ้างเนื้อเรื่องคร่าวๆครับมุซาชินักดาบที่มีปลอกแขนโอนิผูกติดอยู่กับแขนต้องเดินทางไปปราบปีศาจหลังจากที่เมืองเกียวโตถูกเมฆมนดำมาลิสเข้าครอบงำแค่นี้เลยครับเนื้อเรื่องตอนนี้มันมีแค่นี้จริงๆครับมันยังไม่มีอะไรมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลพล็อตลึกๆยังไม่ถูกปล่อยออกมาเยอะนะครับดูเหมือนแคปคอมจะเก็บเนื้อเรื่องหลักไว้ให้เล่นเองในตัวเกมเต็มเลยแต่สิ่งที่คาดว่าน่าจะมีก็คือธีมของการค้นหาวิถีแห่งดาบที่แท้จริงเหมือนกับประวัติศาสตร์ของมุซาชิที่ค้นหาวิถีแห่งดาบนิเทนอิจิริวของตัวเองผ่านพลังโอนิแบบดาร์กแฟนตาซีซึ่งถ้าใครชอบเสพเรื่องราวสายซามูไรที่มีมิติและลึกซึ้งอันนี้น่าจะโดนใจอยู่ครับมาถึงเหตุผลที่ว่าทำไมลุงถึงเลือกปักหมุดเกมนี้เป็นคำถามที่ไม่ต้องถามครับกับพี่เล่นให้ผมรอตั้ง20กว่าปีจนนึกว่าเอาซีรีส์นี้ทิ้งชักโครกไปซะแล้วรอนานขนาดนี้ให้เกมออกมาทรงไหนมันก็เล่นอยู่แล้วแหละไม่ต้องมีเหตุผลหล่อๆอะไรมารองรับเลยก็ได้ครับแถมออกมารอบนี้จัดเต็มระบบการต่อสู้แบบเกมสมัยใหม่ยัดมาครบขนาดนี้ยังต้องให้ถามเลยครับว่าจะเล่นไหมใครได้ลองเดโมลุงถามจริงๆว่ามันเล่นมันมือไหมมีแต่คนบ่นว่าเดโมโคตรสั้นอยากเล่นอีกบางคนเล่นเดโมซ้ำหลายๆรอบก็ไม่เบื่อลุงว่ามันไม่บ่อยนะครับที่จะมีเกมออกมาแล้วทำให้ผู้เล่นรู้สึกมันมือรู้สึกติดค้างอารมณ์เหมือนเวลาเรากำลังสนุกกับเกมมากๆแล้วถูกแม่เรียกให้ไปกินข้าวแล้วเราก็ไม่อยากจะวางจอยเกมมันให้ความรู้สึกแบบนั้นแหละครับและลุงหวังว่าตัวเกมเต็มมันจะไม่สั้นเกินไปสมมุติเกมเต็มออกมาแล้วเกิดไม่สนุกเท่าที่ลุงหวังลุงก็ไม่รู้สึกเสียใจนะเพราะรอมา20กว่าปียังไงมันก็ต้องเล่นเพราะภาคต่อไปกว่ามันจะมาอีกทีลุงจะเล่นไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยใครอยากดูลุงเล่นเดโมก็ตามไปดูย้อนหลังได้ในช่องลุงได้เช่นกันนะครับนอกจากเดโมแล้วลุงก็มีทำประวัติโอนิมูชะตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคปัจจุบันเรียกว่าภาคล่าสุดก็แล้วกันเพื่อต้อนรับการกลับมาของภาคนี้ตามไปตำกันได้เลยโอนิมูชะ Way of the Sword วางจำหน่ายบน PlayStation 5 Xbox Series X และ S Nintendo Switch 2 แล้วก็ PC ผ่าน Steam ในวันที่ 4 กันยายน 2026 ครับกระเป๋าฉีกอีกแล้วเกมที่ 3 Castlevania Belmont's Curse ปีนี้ครบรอบ 40 ปีของซีรีส์ Castlevania พอดีและเกมนี้ก็คือของขวัญฉลองครบรอบที่โคนามิเลือกปล่อยออกมาเกมแนว Action RPG Side Scrolling และมันคือตำนานที่ทรงอิทธิพลจนถูกนำชื่อไปผนวกกับเกมแนวทางเดียวกันอย่าง Metroid
กลายเป็นแนวเกมย่อยใหม่ที่เรียกกันว่า Metroidvania ภาคนี้นับเป็นการกลับมาของซีรีส์เลือดแท้นับตั้งแต่ Order of Ecclesia เมื่อปี 2008 เลยนะห่างกันเกือบ 20 ปีเลยรอบนี้ทีมพัฒนาเป็นทีม Evil Empire ผู้สร้าง Dead Cell นะครับร่วมมือกับ Motion Twin มาช่วยดูแลอีกแรงไม่แปลกใจที่เทรลเลอร์ออกมาแล้วหลายคนจะบอกตรงกันว่ามันให้ความรู้สึกเหมือน Dead Cell ซ่อนอยู่ในเรื่องของเกมเพลย์แล้วก็แมคานิกครับปกติเกมนี้ตั้งแต่อดีตในเมืองไทยเราจะเรียกมันว่าเกมแซ่เพราะงั้นเอกลักษณ์คือการแกว่งแซ่แวมไพร์คิลเลอร์ฟาดฟันศัตรูแต่ภาคเนี้ยแซ่จะช่วยเราในการเดินทางไปทั่วปราสาทขนาดมหึมาของแดคูล่าด้วยจากเทรลเลอร์จะเห็นว่ามีการอัพเลเวลเหมือนกับภาคที่มีชื่อเสียงที่สุดอย่าง Symphony of the Night นอกจากแซ่แล้วก็ยังมีอาวุธอื่นๆให้เลือกใช้เช่นดาบหรือว่าใช้หมัดนะครับมีระบบการทำเงื่อนไขเพื่ออัปเกรดสกิลแล้วก็กำจัดบอสเพื่อปลดล็อกสกิลใหม่ๆรวมไปถึงความสามารถในการใช้เวทมนต์ของตัวเอกระหว่างทางก็จะมีกับดักปริศนาห้องลับต่างๆในแผนที่ตรงตามสูตรซีรีส์คลาสสิกแบบเป๊ะๆอาจจะด้วยผู้พัฒนาเป็นทีมที่สร้าง Dead Cell มันทำให้ลุงรู้สึกว่าเกมเพลย์มันมีความเร็วขึ้นมากกว่าภาคก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดให้อารมณ์เหมือนเกมรุ่นลูกอย่างซิลซองซะมากกว่าด้วยซ้ำครับมาพูดกันเรื่องของโลกในเกมแล้วก็กราฟิกครับเรื่องงานภาพนี่ลุงต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีดราม่านิดหน่อยในกลุ่มแฟนเก่านะครับเพราะเกมนี้มันเลือกใช้อาร์ตสไตล์ที่สีสันจัดจ้านมากๆผสมงานวาดมือแบบโมเดล 3D เข้าด้วยกันมันแตกต่างจากภาคเก่าๆที่เป็นพิกเซลอาร์ตในยุคคลาสสิกแฟนบางส่วนมองว่ามันดูไม่เหมือนแคสเซิลแวเนียแบบกอธิกมืดมนอย่างที่คุ้นเคยกันแต่พอสื่อได้ลองเล่นจริงกลับชมเป็นเสียงเดียวกันว่าอาร์ตไดเรคชั่นสวยและมีเอกลักษณ์มากๆแถมยังคงกลิ่นอายกอธิกดั้งเดิมไว้ในแบบของตัวมันเองรู้ว่าอันนี้ต้องลองเล่นเองถึงจะตัดสินได้อย่าเพิ่งไปเชื่อแค่ที่ตาเห็นหรือไปฟังมาและส่วนตัวลุงก็เข้าใจได้ว่ามันเข้าสู่ยุคใหม่กันแล้วบางทีการเอาภาพแบบเก่าๆมาขายแฟนเก่าๆอาจจะชอบแน่ๆแต่อาจจะไม่ได้ฐานแฟนรุ่นใหม่ถือว่าเป็นการปรับตัวสู่อีกยุคสมัยเหมือนที่มันเคยเป็นมาก่อนหน้านี้ก็แล้วกันครับในส่วนของเนื้อเรื่องมันจะเกิดขึ้นในช่วงปี 1499 ที่กรุงปารีส 23 ปีหลังเหตุการณ์ใน Castlevania ภาค 3 Dracula Curse บนเครื่อง Famicom ตัวเอกภาคนี้คือโรสเบลมอนต์ลูกสาวของเทรเวอร์เบลมอนต์แล้วก็ซีฟาเบลนาร์ดทั้งสองคนเป็นฮีโร่ผู้ปราบ Dracula ในภาคนั้นครับเมืองปารีสถูกสัตว์ประหลาดโจมตีอย่างกระทันหันโรสต้องพกแส้ศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลออกไปต่อสู้กับพวกมันในเมืองที่ไฟกำลังไหม้พร้อมกับปราสาทลึกลับที่ผุดขึ้นมากลางเมืองเรื่องนี้เน้นสารต่อสายเลือดตระกูลเบลมอนต์แบบสายตรงเลยครับผมไม่ใช่การรีบูตหรือว่าเป็นภาคสปินออฟภาคเสริมอะไรถือเป็นการเชื่อมต่อไทม์ไลน์คลาสสิกที่แฟนเก่ารอคอยลุงไม่แปลกใจที่โรสจะสามารถใช้เวทได้เพราะโรสมีสายเลือดของตระกูลเบลนาร์ดผสมอยู่ด้วยซึ่งเป็นตระกูลผู้ใช้เวทอยู่แล้วและถ้าไทม์ไลน์หลักมันเป็นไปตามเนี้ยโรสก็น่าจะเป็นเบลมอนต์คนแรกที่สามารถใช้เวทได้เพราะก่อนหน้านี้สายเลือดเบลมอนต์ยังไม่มีใครใช้เวทแบบจริงจังได้เลยมีแต่ใช้อาวุธเวทบ้างใช้เคลือบอาวุธได้เวทบ้างหรือผ่านอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเวทแต่แอบน้อยใจแทนโซเนียที่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีโอกาสได้กลับเข้าไทม์ไลน์หลักเหมือนชาวบ้านตอนแรกที่ลุงเห็นตัวเอกลุงมั่นใจว่าเป็นโซเนียแน่ๆแล้วเชียวไม่นึกว่าจะหวยออกมาสร้างตัวใหม่เป็นโรสนะครับใครที่อยากดูเจาะลึกประวัติไทม์ไลน์ของตระกูลเบลมอนต์อย่างละเอียดเนี่ยลุงทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจทำคลิปนั้นมากๆด้วยสามารถเข้าไปดูประวัติโดยละเอียดแล้วก็ไทม์ไลน์หลักของสายเลือดเบลมอนต์เรียกน้ำย่อยก่อนตัวเกมเต็มจะมาได้เลยนะแล้วก็มาถึงเรื่องที่ว่าทำไมลุงจะต้องเอาเกมนี้ใส่รายการเอาไว้ด้วยที่ลุงต้องปักหมุดเกมนี้ไว้ส่วนหนึ่งก็เพราะรอมาอย่างยาวนานเหมือนโอนิมูชาเลยแต่อีกส่วนหนึ่งลุงชอบเกมแนว Metroidvania อยู่แล้วเหมือนกันแล้วก็เล่นมาทุกภาคที่มันเป็นไทม์ไลน์หลักภาคนี้เป็นครั้งแรกในรอบ18 ปีที่มีเกมภาคหลักกลับเข้ามาแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรที่ลุงจะต้องพลาดมันส่วนใครที่ชอบแนวเกมนี้ลุงค่อนข้างมั่นใจว่าเล่นได้เลยนะครับดูจากตัวอย่างเกมเพลย์แล้วก็รีวิวของสื่อบางสำนักที่ได้เล่นเดโมมาแล้วเนี่ยลุงมองว่ามันน่าจะสนุกโดยเฉพาะคนที่ประทับใจ Dead Cell Hollow Knight หรือว่าซิลซองภาคนี้น่าจะไปในแนวทางเดียวกันก็คือรวดเร็วลื่นไหลหลากหลายการโจมตีที่สำคัญราคาเปิดตัวไม่ได้กระชากกระเป๋าให้ขาดขนาดนั้นสิ่งที่แอบกังวลคือราคาแบบนี้ตัวเกมมันจะสั้นจุดจู่ไหมนี่แหละและที่ลุงหวังอีกอย่างคือจะมีตัวละครลับให้เล่นไหมในภาคนี้ครับCastlevania Belmont's Curse วางจำหน่ายบน PlayStation 5 Xbox Series X และ S PC และ Nintendo Switch 2 พร้อมกันทุกแพลตฟอร์มเลยในวันที่ 15 ตุลาคม 2026 และเกมสุดท้ายที่ก่อนจะไปกินมาม่ากันตลอดทั้งเดือนที่ลุงรออยู่ก็คือ Phantom Blade Zero ครับเกมนี้เอาน้ำจิ้มมาเทให้เราชิมตั้งแต่ปี 2023 แล้วรอกันมานานมากจนหลายคนแทบลืมไปแล้วว่ามันมีเกมนี้อยู่นะครับ S Game Studio ผู้พัฒนาเกมนี้ให้สัมภาษณ์ว่ามันคือแนวแอคชั่น RPG ที่ไม่ใช่เกมโซลและไม่ใช่แฮกแอนด์สแลกธรรมดา
มันคือสไตล์ที่ผู้พัฒนาเราเรียกเองกันว่ากังฟูพังมันผสมความเป็นหูเสี่ยหรือวิทยายุคจริงโบราณเข้ากับกิ่งไอไซไฟถ้าจะเรียกให้เป็นแนวย่อยลงไปแบบนั้นมันก็เข้าใจได้แต่ภาพใหญ่สำหรับลุงมันก็คือแฮกแอนด์สแลชนั่นแหละครับฟันยับเพราะยังไงมันก็เป็นเกมแอคชั่นเน้นคอมโบรวดเร็วจัดจ้านเบียวเท่ๆแบบนินจาไกเดนหรือว่าเดวิลเมครายอยู่ดีนั่นแหละเรื่องของระบบเกมเพลย์แล้วก็แมคานิกเกมนี้บ้างมันมีระบบอาวุธคู่เป็นการทำคอมโบของดาบซึ่งเป็นอาวุธหลักสลับกับอาวุธรองที่เรียกว่า Phantom Edge อย่างเช่นพวกทวนขวานค้อนหรือธนูที่มันสามารถแทรกเข้าไปกลางคอมโบได้อย่างอิสระแล้วก็ลื่นไหลและการใช้งานจะใช้เกรดกระสุนพิเศษที่จะฟื้นฟูเฉพาะตอนที่เราแวะจุดเซฟเท่านั้นมีระบบพลังงานที่เรียกว่าชาฉีเป็นเกรดทรัพยากรหลักที่ใช้ควบคุมทั้งการบุกแล้วก็การตั้งรับการกดโจมตีหนักและการบล็อกธรรมดาจะทำให้เกรดนี้มันลดลงหากเกรดหมดตัวละครก็จะกาดแตกหรือว่ากาดโบรกเก้นทันทีครับระบบการตอบสนองตามสีก็มีให้นึกภาพนะระบบการเล่นของเซคิโร่และวูลองโดยการโจมตีสีน้ำเงินมันสามารถปัดป้องหรือว่าทำการแพรี่ได้ด้วยจังหวะที่แม่นยำส่วนการโจมตีสีแดงไม่สามารถบล็อกหรือแพรี่ธรรมดาได้ผู้เล่นจะต้องทำการหลบหลีกให้ถูกจังหวะหรือทำ Perfect Dodge เพื่อเปิดใช้งานท่า Ghost Step วาร์ปไปตุ๋ยหลังศัตรูจากข้อมูลเกมนี้ไม่มีระบบฟาร์มเวลแต่จะใช้การสำรวจเพื่อเก็บการเพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตีหรือลดคูลดาวน์การสลับอาวุธแทนครับและระบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครของเกมนี้ก็คือกลไกความตายและเวลาชีวิต66วันเราได้รับบทมือสังหารที่ถูกใส่ร้ายและได้รับบาดเจ็บเจียนตายแม้จะรอดชีวิตมาได้ด้วยมนต์ดำแต่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงแค่66วันดังนั้นในทุกๆครั้งที่ผู้เล่นตายในเกมเวลาชีวิตจะถูกหักออกไป1วันอย่างถาวรซึ่งการบริหารเวลาและการทำเควสย่อยจะส่งผลโดยตรงต่อฉากจบที่มีมากถึง8แบบและที่พิเศษอีกอย่างผู้กำกับแอคชั่นคือคุณเคนจิทานิงาคิผู้ออกแบบท่าฟันดาบในหนังรูโรนิเคนชินฉบับคนแสดงเลยไม่แปลกที่คอมโบจะดูเหมือนการออกแบบท่าคิวบูในหนังกำลังภายในจริงๆนอกจากนี้ยังมีช่วงรอบเบลนด์และปีนป่ายแทรกจังหวะสลับกับการดวลดาบอีกด้วยครับในแง่ของโลกในเกมและงานภาพเกมนี้ทำด้วย Unreal Engine 5 เต็มระบบรองรับเทคโนโลยีภาพและแสงเงาระดับสูงทั้ง DLSS แล้วก็ Ray Tracing ด้วยตัวเกมใช้โลกกึ่งเปิดหรือว่า Semi Open World ครับมันไม่ได้เป็นเส้นตรงแต่ก็ไม่ใช่ Open World แต่มันจะแบ่งเป็นแผนที่ขนาดใหญ่หลายๆแมปให้สำรวจมีทางแยกมีพื้นที่ลับและบอสลับซ่อนอยู่โดยศัตรูจะไม่เกิดใหม่เมื่อเราพักที่จุดเซฟบรรยากาศโดยรวมมืดมนตัวละครและศัตรูออกแบบมาแบบจัดเต็มหน้ากากประหลาดชุดเกราะที่ประดับประดาอย่างสวยงามให้ความรู้สึกเหมือนดูหนังจีนกำลังภายในผสมไซไฟสื่อที่ได้ลองเล่นต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่าเอฟเฟกต์แสงแอนิเมชันและเสียงประกอบทำออกมาได้ประณีตมากมาถึงพล็อตเรื่องกันบ้างพล็อตคร่าวๆตัวเอกชื่อโซเป็นนักฆ่าที่ถูกใส่ร้ายว่าฆ่าอาจารย์ของตัวเองและต้องมนต์ดำทำให้เหลือเวลาชีวิตอยู่เพียงแค่66วันโซต้องหนีทั้งอดีตสหายที่ตามล่าตัวเองพร้อมกับไขปมสมคบคิดที่นำพาตัวเขาให้ต้องมาอยู่ในสภาพนี้เนื้อเรื่องหลักใช้เวลาราว 20-30 ชั่วโมงเน้นเล่าผ่านคัตซีนแบบภาพยนตร์มีหลายฉากจบให้เลือกเดินตามแต่ที่ผู้เล่นจะเลือกถือเป็นเกมที่เอาใจสายเสพเนื้อเรื่องดราม่าแบบหนังกำลังภายในได้เต็มอยู่ครับแล้วก็มาถึงเหตุผลที่ทำไมลุงถึงเฝ้ารอเกมนี้ด้วยก็ถ้าชอบแฮกแอนด์สแลชแอคชั่นรวดเร็วจัดจ้านแบบนินจาไกเดนหรือ Devil May Cry ผสมกลิ่นอายหนังกำลังภายในของจีนมันก็เพียงพอแล้วที่จะเฝ้ารอเพื่อลองของและลุงก็อยากจะดูค่ายเกมจีนที่มักจะโดนดูถูกค่อนแค่มาเสมอว่า CG สวยแต่เปิดเกมมาคือเกมขยะมันก็ไม่ผิดเพราะมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดจนถึงการมาของ Black Myth Wukong ที่ในตอนแรกหลายๆคนก็บอกโอ้ยโดนจีนมาหลอกแล้วเกมเพย์จริงไม่มีทางสวยแบบนั้นหรอกจนในที่สุด Wukong ก็คลอดออกมาและเป็นเกมที่ทำให้หลายๆคนรู้จักลุงเพราะทำเนื้อหาแล้วก็ไลฟ์วูคองไว้เยอะมากนี่เลยเป็นอีกเกมที่ลุงอยากจะดูว่าเกมจีนของจริงกำลังจะมาหรือไก่กาหลอกผู้เล่นให้รอเกอร์ถ้าจะกังวลมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือตัวอย่างที่ค่ายเกมเอามาโชว์มันสวยเวอร์วังอลังการแล้วเครื่องลุงมันจะระเบิดไหมหรือมันจะเล่นได้นะแต่ภาพมันเป็นดินน้ำมันไปเลยเอาเป็นว่าตอนเกมออกจริงก็ไปดูสเปคกันอีกที Phantom Blade Zero วางจำหน่ายวันที่29ตุลาคม2026นี้บน PlayStation 5 แล้วก็ PC ผ่าน Steam และ Epic Game Store ด้วยหลังเลื่อนกำหนดจากเดิมวันที่9กันยาเพื่อขัดเกลาเกมให้สมบูรณ์ที่สุดครับต้นปีพอทนกลางปีพอไหวปลายปีพอเลยกระเป๋าตังเกมเมอร์นี่แหละพอเลยนี่ขนาดเพิ่งเข้า Q3 จะก้าวเข้าสู่ Q4 นะทีเด็ดปีนี้มันดันมากองอยู่ปลายปีแทนที่จะกระจายไปให้มันมีอะไรให้เล่นตลอดทั้งปีแต่จะให้ถอดใจไม่เล่นแต่ละเกมในคอนเทนต์นี้มันก็เป็นเกมที่ลุงรักแล้วก็รอมานานเกินกว่าจะปฏิเสธได้ลงคอ
ใครมีเกมไหนในรายการนี้ที่รออยู่เหมือนลุงหรือมีเกมอื่นที่รอในช่วงนี้ไม่นับ GTA 6 นะอันนั้นไม่ต้องสาธยายอะไรมากก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกลุงหน่อยครับไว้แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย